นับให้มามีด้วย3 2 1แอคชั่นครับสวัสดีเอาคัด มันมีกังวลตรงนี้แม่งไม่ตรงเดี๋ยวนะมันไม่เป็นแบบมันไม่เป็นจุดศูนย์กลาง ไอ้ทำไมมันไม่กลางให้กูวะ มาเอาใหม่โอ้ยโอเคกลางแล้ว สวัสดีครับแมกกินอีซี่กันมาอีกแล้วนะครับเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องทำอาหารเย็นๆนะยามค่ำคืนแต่ว่าวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะแมกกินอีซี่ของเราก็จะต้องไปค้นเอาที่ของอยู่ในตู้ที่แบบเก็บมาแบบตั้งแต่รุ่นพระเจ้าเหาแล้วก็เอามาทำทานนะวันนี้มีอยากกินแบบแซ่บๆนะเผ็ดๆเนาะแล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าฮามูราคาแพงมากครับโดยเฉพาะฮามูคอนโดมิเนียมคือหมู3 ชั้นแพงมากดังนั้นได้เวลาของคามูเขาบอกว่ากินขาหมูแล้วจะอ้วนใช่ไหมจริงๆแล้วเป็นข้อมูลเก่ามากเลยฮะไขมันที่ได้มาจากธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมูปลาไก่เป็นไขมันที่ร่างกายมนุษย์ไม่มีอาการต่อต้านนะครับแต่จริงๆแล้วร้ายแรงสุดคือน้ำมันพืชวันนี้กินขาหมูจ้ะใครก็บอกว่าอ้วนปวดสมาไหลอร่อยมันต้องทำกินเองฮะจะทำอะไรไปดูส่วนผสมวันนี้ที่ใช้มีปลาร้าน้องพรนะครับแล้วก็มีขาหมู แล้วก็ผักกาดดองรุ่นพระเจ้าเหาแล้วก็พริกแกงส้มน้ำตาลปี๊บเนี่ยจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมครับเราจะต้องเอาผักกาดดองเนี่ยนะครับมาต้มทิ้งน้ำเพื่อความสะอาดแล้วก็ลดความเปรี้ยวลงด้วย10 นาทีโอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเอาขาหมูนะครับเอาลงไปต้มก่อนนะก่อนที่จะใส่เครื่องแกงก่อนต้มเราก็จะใช้วิธีเอาซ่อมจิ้มลงไปให้มันเป็นรูๆก่อนนะครับเอาหมูใส่ลงไปในขณะที่น้ำเย็นเลยนะครับน้ำเย็นหมายความว่าเป็นน้ำธรรมดานี่นะครับแล้วก็กดต้มเริ่มต้นเอาสักกี่นาที15 นาทีตอนนี้มันก็เดือดแล้วนะครับเราก็จะเอาเกลือนะฮะใส่ลงไปนะครับเยอะๆเลยเยอะๆเลยประมาณ1 กำมือแหละนะแล้วก็เคี่ยวต่อไปครับโอเคทีนี้เราก็จะใช้วิธีเอามาแล่เนื้อสักหน่อยนะฮะเพราะว่ากินเป็นก้อนๆงี้เดี๋ยวลำบากคนกินนะครับก็ตัดลงไปเลยฮะก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เนี่ยมันยังไม่ค่อยสุกดีหรอกนะเพราะว่าก้อนมันใหญ่เนาะแต่เดี๋ยวเราจะเอาลงไปต้มอีกรอบนึงกับน้ำแกงนะครับอันนี้เราทำให้มันสุกรอบนึงก่อนนะยังไงนะยังมีเลือดอยู่เลยอันนี้เนื้อหมูนี้หมูขาหมูอันนี้จะประมาณกิโลละ90 บาทครับแล้วก็เราต้องการไขมันน่ะไขมันสัตว์เป็นสิ่งที่มันร่างกายมนุษย์ใช้กันมาตั้งแต่สมัยยุคหินแล้วนะเคยเห็นใช่ไหมฮะตามสารคดีที่เขาเขียนที่เขาเอามาถ่ายทอดให้เราเห็นคนสมัยยุคป่าคนหินคนป่ามนุษย์ยุคหินเนี่ยก็จะเอาเนี่ยโครงกระดูกนะครับ
มาทุบแล้วก็กินไข่ข้างในอะนะโอ้ยน้ำลายไหล ตอนนี้จะเห็นใน TikTok เยอะมากเลยครับประเภทคนจีนที่เขาแบบเอากระดูกมาเป็นแท่งๆอ่ะแล้วก็ดูดเอาเป็นก้นวุ้นๆที่อยู่ข้างในครับนั่นแหละคือไขมันซึ่งไขมันสัตว์นะครับดีกับสุขภาพมากๆดังนั้นก็ใส่ไว้ให้ดูนะครับข้อมูลด้านล่างโอเคนะเราก็น่าจะได้สักประมาณเท่านี้แหละครับสำหรับการทำให้มันเป็นชิ้นๆนะครับสำหรับจะเอาไปแกงไปถึงเวลาจะต้องเอาไปแกงแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มต้นขั้นตอนในการทำแกงนะครับต้มใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วเราจะไม่ใส่เกลือแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราก็เกลือไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเอาพริกแกงส้มนะครับลงไปผสมกับในน้ำเลยเดี๋ยวเราจะปรุงรสไปด้วยน้ำปลาเลยนะครับ1 ทัพพีเนาะพอไหมเนาะประมาณ2 ช้อนโต๊ะถึง3 ช้อนโต๊ะนะแล้วแต่คนชอบแต่อย่าใส่เยอะนะครับโซเดียมเยอะทีเดียวเชียวแล้วเราก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อความหอมน้ำตาลตัดลงไปสักประมาณก้อนละก็ประมาณช้อนโต๊ะแหละครับเนาะใส่ลงไปเลยอย่าใส่มากนะครับมันจะไม่ใช่แกงมันจะกลายเป็นขนมหวานคนให้น้ำตาลมันละลายนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูที่มันจะเป็นก้อนอยู่ไหมโอเคได้แล้วเป็นแกงส้มกลิ่นขุ่นเทียวเอาหมูที่เราต้มไปแล้วแหละครับรอบนึงใส่ลงไปเลยผักกาดดองนะครับที่เราต้มแล้วก็ล้างอีกหลายรอบเลยใส่ลงไปจะเต็มหม้อแล้วนะฮะเราจะมีเครื่องเคียงที่ทำให้อาหารดูน่าทานอันนี้เรียกว่าเพิ่มอรรถรสในการมองเห็นนะครับใส่พริกสดลงไปให้มันลอยๆเนี่ยตอนนี้เดือดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเคี่ยวไปอีกสักนี่ฮะ5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ได้แล้วเสร็จสับเรียบร้อยครับนี่เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะทานแล้วขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมจะบอกว่าแกงส้มเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบเลี่ยนๆนะแล้วก็แซ่บแล้วก็กินแก้มกับผักได้เป็นเหมือนแกงทางใต้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใต้ซะเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าเราก็ติดกระเดียดใส่น้ำปลาหน่อยนึงแต่ว่าทางใต้เขาก็ไม่ได้ใส่น้ำปลานะซึ่งเกลก็ไม่ถนัดอาหารทางใต้สักเท่าไหร่แต่รับรองว่ามันจะต้องมีความเผ็ดเหมือนกันแน่นอนเป็นเมนูง่ายๆนะครับจากผักกาดดองที่มีอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นเนื้อปลาก็ได้ถ้าหาปลาไม่ได้ใช้เป็นหมูติดมันหรือไม่ก็คือขาหมูไปเลยถูกดีขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามชมใครเข้ามาแล้วมาคอมเมนต์เอาไว้นะครับขอบคุณที่สุดแล้วก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์ไปบ้างก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของไขมันสัตว์นะครับที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับเอาให้ดูที่ใต้คลิปนะครับพร้อมกับลิงก์สั่งซื้อสินค้าได้บอกเลยว่าถ้าคุณสนับสนุนน้องพรนั่นคือการสนับสนุนให้สุกัญญามีอาชีพอยู่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับเราไม่เคยกินมาก่อนหรอกไอ้ขาหมูแกงส้มเนี่ยใช่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเหรอไม่เคยได้กินลองดูอันนี้ใส่แล้วเขามองเป็นหอมเฉยเลยอันนี้คือไม่ต้องใช้น้ำมะขามเลยครับอร่อยลองเร็วชีโอ้อยากรู้เธอลีลาจังเลยหมูมันชิ้นใหญ่มันลีลาเนี่ยลีลามา
วัสดี ใจเย็น